โอเควันนี้มาส่งปลาจะไปนครถมจะต้องเอาเวฟมาขับเวฟกลับบ้านแล้วตอนนี้ว่าตื่นเลยเท่รถไม่โคตรอื่นเลยอะไลฟ์สไตล์คือมันรู้สึกแฮนด์มันไม่เขาเรียกว่าแล้วประกับคันเร่งมันลื่นๆยังไงไม่รู้อะไม่เหมือนรถผมมันน่าจะคนละยี่ห้อแล้วก็ของผมมันรอบมันจัดเลยมั้งไม่รู้จะคุณท่านเป็นทุกท่านเขาวะมันต้องแบบเหมือนประกับมันลื่นแล้วทีนี้ต้องประกับรอบมันไปไม่เท่ากันแต่ของผมคือมันติดอยู่เนี่ยลองดูเท่าไหร่วะแต่ว่ารู้สึกว่าพวกเวฟคัทจะดีกว่ารถผมเยอะเลยเวฟคัทดีแต่ว่ารอบเครื่องมันดูห้อยแต่ผมไม่นี่รอบเครื่องไม่จัดแต่ว่าคัทลื่นต้องคอนโทรลดีๆแล้วลองมาข้างหน้าไปซับทางตรงนิดนึงก็นะฮะไม่ต้องถามนะรถใครจริงๆก็รถบ้านผมเลยแหละรถพ่อคันนี้ขับบ่อยมากแต่ว่าไม่ได้ถ่ายลงคันนั้นจริงๆก็รถพ่อแต่ว่าเขายกให้ผมไงก็เลยเอาไปแต่งนะจ๊ะลองตัดดู